สนับสนุนโดย True 5G อยู่กับ True ดียิ่งกว่าเร็วแรงครอบคลุม77จังหวัดทั่วไทยสัญญาณเตือนช็อกโกแลตซิสโรคยอดฮิตที่เกิดได้กับผู้หญิงทุกคนทำความรู้จักช็อกโกแลตซิสโรคยอดฮิตที่ผู้หญิงทุกคนเสี่ยงเป็นเปิดขั้นตอนการรักษาช็อกโกแลตซิสด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ยุคใหม่ช่วยให้หายเร็วเรียนรู้นวัตกรรมและงานวิจัยจากมังคุดที่จะมาเสริมสร้างสุขภาพกายใจให้แข็งแรงติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในรายการ TNN Health วันนี้สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TNN Health ค่ะเข้าถึงสาระสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันรู้ทันโรคไปกับ TNN Health นะคะดิฉันหมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจังวังกรแพทย์เฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะพร้อมที่จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมค่ะได้เข้าถึงสาระสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันรู้ทันโรคอย่างแท้จริงและถ้าใครนะคะต้องการติดตามรับชมรายการ TNN Health ค่ะติดตามรับชมได้เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดี 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีนะคะแต่ถ้าหากท่านต้องการรีรันค่ะได้เลยนะคะทุกวันจันทร์ค่ะ 14 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกาไม่เพียงเท่านี้นะคะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเช้าค่ะทุกวันเสาร์ค่ะตี 5นะคะเวลา 5 นาฬิกา 50 นาทีจนถึง 6 นาฬิกา 15 นาทีนะคะติดตามชม TNN Health ได้ไม่เพียงเท่านี้นะคะหยิบโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมาค่ะแล้วพิมพ์เข้าไปนะคะใน Line Official ค่ะแอปพลิเคชัน Line Official พิมพ์คำว่า TNN HEALTH TNN Health นั่นเองเพื่อที่จะแอดเฟรนด์เป็นเพื่อนกันและก็จะได้สาระสุขภาพดีๆที่มาถึงมือท่านโดยที่เราไม่ต้องไปไหนไกลด้วยค่ะสัปดาห์นี้นะคะสาวๆเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของสัญญาณเตือนช็อกโกแลตซิสโรคยอดฮิตที่เกิดได้กับผู้หญิงทุกคนค่ะว่าแล้วเลยก็น่าสนใจใช่ไหมคะแน่นอนนะคะสาวๆหลายคนค่ะมีปัญหาเรื่องของการปวดท้องประจำเดือนนะคะและบางท่านนะคะก็จะมีเรื่องของการปวดท้องที่มากขึ้นเรื่อยๆด้วยทำให้เราเนี่ยตั้งคำถามว่าเอ๊ะตัวเราเนี่ยมีช็อกโกแลตซิสอยู่ภายในตัวเราหรือเปล่าแล้วจะเป็นอย่างไรอันตรายหรือไม่จะต้องทำอย่างไรบ้างวันนี้หมอดาวจะพาพวกเราไปทำความรู้จักเรื่องของช็อกโกแลตซิสกันไปฟังกันค่ะช็อกโกแลตซิสหรือที่เรียกอีกชื่อคือโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญขึ้นผิดที่หรือถุงน้ำช็อกโกแลตเป็นอาการผิดปกติที่เซลล์เจริญเติบโตผิดที่นานวันเข้าเซลล์นั้นใหญ่ขึ้นเลือดประจำเดือนไหลไปค้างอยู่ในนั้นจนกลายเป็นซิสเราจึงเรียกว่าช็อกโกแลตซิสทั้งนี้ผู้หญิงทุกวัยที่มีประจำเดือนมีความเสี่ยงต่อโรคช็อกโกแลตซิสตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนไปจนถึงวัยหมดประจำเดือนเพราะเป็นโรคที่มีความสัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศหญิงส่วนอาการและความรุนแรงของโรคช็อกโกแลตซิสนั้นขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ฝังตัวได้แก่อาการปวดท้องน้อยเวลามีประจำเดือนปวดมากขึ้นเรื่อยๆต้องกินยาแก้ปวดหรือมีอาการปวดอย่างอื่นร่วมด้วยเวลามีประจำเดือนเช่นมีอาการปวดไปหลังไปเอวไปก้นกบไปหน้าขามีอาการท้องอืดท้องบวมท้องใหญ่ขึ้นอาจมีถ่ายเหลวท้องเสียหรือช่วงมีฤดูจะปวดเบ่งเวลาถ่ายอุจจาระมากกว่าปกติอาจมีปัสสาวะบ่อยมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงมีประจำเดือนบางรายอาจมีอาการปวดหรือเจ็บที่มดลูกหรือท้องน้อยขณะมีเพศสัมพันธ์ทั้งนี้การวินิจฉัยโรคแพทย์จะทำการซักประวัติตรวจร่างกายตรวจภายในเพื่อดูว่ามีตุ่มฝังตัวอยู่หรือไม่โดยเฉพาะด้านหลังมดลูกในกรณีที่ผู้ป่วยยังไม่มีเพศสัมพันธ์จะตรวจโดยใช้นิ้วคลำทางทวารหนักเพื่อหาตุ่มที่ฝังตัวนอกจากนี้การตรวจเพิ่มเติมด้วยอัลตราซาวด์ชนิดหัวตรวจทางช่องคลอดจะสามารถดูว่ามีช็อกโกแลตซิสหรือมีความผิดปกติอื่นๆของมดลูกรังไข่ปีกมดลูกหรือไม่เมื่อรอยโรคเป็นมากขึ้นเรื่อยๆจะทำให้มีพังผืดไปพันรัดท่อนำไข่รังไข่มดลูกลำไส้ทำให้มีอาการปวดมากขึ้นรุนแรงและเรื้อรังดังนั้นนะคะสาวๆคะเวลาที่เรามีประจำเดือนเนี่ยต้องหมั่นสังเกตตัวเองนะคะว่าเรามีอาการปวดท้องผิดปกติหรือเปล่าเพราะอาการปวดท้องเหล่านี้อาจจะเป็นตัวที่ชี้นำได้ว่าเราเนี่ยมีช็อกโกแลตซิสอยู่ในตัวก็ได้และแน่นอนว่าถ้าจะให้รู้ค่ะต้องไปตรวจภายในแต่ก็มีนะคะหลายๆคนเนี่ยที่หนีหมอไม่ยอมตรวจภายในกันเพราะว่ากลัวนั่นเองค่ะในวันนี้ค่ะหมอดาวมีคำแนะนำดีๆในเรื่องของการตรวจภายในมาฝากพวกเรากันนะคะไปฟังคำแนะนำเหล่านี้กันค่ะ
1. ก่อนเข้ารับการตรวจไม่ควรส่วนล้างช่องคลอดหรือใช้ยาเหน็บทางช่องคลอดก่อนการตรวจภายในอย่างน้อย 2 วัน 2. หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ก่อนเข้ารับการตรวจ 3. สวมเสื้อผ้าที่ใส่สบายแนะนำให้ใส่กระโปรงและไม่ควรนุ่งกางเกงที่รัดจนเกินไป 4. สำหรับคนที่มีปัญหาตกขาวสามารถตรวจได้โดยไม่ต้องพยายามชำระล้างเพื่อให้แพทย์เห็นและสามารถตรวจหาเชื้อได้ 5. ไม่จำเป็นต้องโกนขน 6. ปัสสาวะให้เรียบร้อยก่อนเพื่อจะได้ไม่รู้สึกปวดปัสสาวะขณะตรวจภายใน 7. หากไม่เคยตรวจภายในและยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์และรู้สึกเขินอายสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่หรือพยาบาลเพื่อขอตรวจกับแพทย์หญิงได้ที่สำคัญควรเข้ารับการตรวจเมื่อประจำเดือนหมดสนิทประมาณ1สัปดาห์หรือเข้ารับการตรวจในช่วงก่อนมีประจำเดือนรอบถัดไปประมาณ1สัปดาห์เนื่องจากช่วงที่มีประจำเดือนจะมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายแต่ในกรณีที่มีประจำเดือนและปวดท้องประจำเดือนมากจนทนไม่ไหวและอยากตรวจภายในวินิจฉัยสามารถมาพบแพทย์โดยไม่ต้องรอให้ประจำเดือนหยุดก่อนก็ได้ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสาวๆพอที่จะคลายความกังวลใจในเรื่องของการตรวจภายในไหมคะเชื่อเถอะค่ะว่าไปตรวจภายในดีกว่าไม่ไปตรวจนะคะและในช่วงหน้าของ TNN Health ค่ะไม่ใช่เพียงสาวๆนะคะที่ห้ามพลาดคุณผู้ชายที่เป็นผู้รู้ใจของสาวๆที่มีปัญหาปวดท้องประจำเดือนเนี่ยจะต้องฟังค่ะเพราะว่าเรื่องของช็อกโกแลตซิสเนี่ยมีผลต่อการตั้งครรภ์ด้วยในช่วงหน้านะคะเราจะเรียนเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูตินรีเวชค่ะอาจารย์หมอจะมาแนะนำในเรื่องของช็อกโกแลตซิสว่าจะต้องดูแลปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างติดตามได้ใน TNN Health ช่วงหน้านะคะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ TNN Health กันค่ะและแน่นอนนะคะวันนี้ค่ะเราจะอยู่เต็มๆกับสัญญาณเตือนช็อกโกแลตซิสโรคยอดฮิตที่เกิดได้กับทุกคนค่ะและในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูตินรีเวชค่ะนายแพทย์ภูลศักดิ์สุชนวณิชนะคะท่านจะมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของช็อกโกแลตซิสไปฟังกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ขอเริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะภาวะช็อกโกแลตซิสเนี่ยทำให้มีบุตรยากจริงหรือไม่คะช็อกโกแลตซิสเนี่ยเป็นโรคที่รังไข่ของเรามีถุงน้ำนะครับซึ่งในถุงน้ำเนี่ยเป็นเลือดประจำเดือนเก่าๆซึ่งเกิดจากการไหลย้อนกลับออกจากโพรงมดลูกออกมาทางปลายท่อนำไข่แล้วก็มาเกาะอยู่ที่รังไข่เพราะฉะนั้นเมื่อถุงน้ำเนี้ยใหญ่ขึ้นนะครับก็จะเป็นถุงลักษณะที่มีเลือดประจำเดือนเนี่ยเกาะกินอยู่แล้วก็จะมีการขยายขนาดคราวนี้เมื่อเขาเกาะอยู่บนรังไข่เขาก็จะไปทำลายเนื้อที่ดีของรังไข่นะครับคราวนี้พอทำลายเนื้อรังไข่เนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือรังไข่นั้นก็จะสร้างไข่ได้แย่ลงนะครับได้คุณภาพไข่ที่แย่ลงหรือได้จำนวนน้อยลงอันที่2รังไข่เนี่ยนะครับยังมีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนจะเป็นตัวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจริญพันธุ์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรังไข่มีช็อกโกแลตซิสไปเกาะอยู่แล้วยิ่งนานวันขึ้นมีจำนวนมากขึ้นมีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยอันนี้แน่นอนครับจะส่งผลต่อทำให้มีบุตรยากแน่นอนนะกระทบกับการเจริญพันธุ์แน่ๆเพราะฉะนั้นหลายๆท่านเป็นช็อกโกแลตซิสอยู่อย่านิ่งนอนใจนะครับในอนาคตท่านจะกลายเป็นคนมีบุตรยากค่ะอาจารย์คะคนกลุ่มไหนที่มีโอกาสเป็นช็อกโกแลตซิสมากที่สุดคะจริงๆช็อกโกแลตซิสเนี่ยเป็นโรคที่เรียกได้ว่ามันไม่เลือกใครนะครับเพราะว่าการไหลย้อนของเลือดประจำเดือนที่สะสมในโพรงมดลูกแล้วไหลย้อนไปออกทางท่อนำไข่แล้วไปเกาะอย่างที่หมอบอกเนี่ยนะครับเกาะอยู่บนรังไข่เนี่ยไม่มีการทำนายได้เลยว่าเกิดจากใครนะครับและที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือเราบอกว่าคนที่เสี่ยงก็คือจะเป็นคนที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์วัยที่ยังมีฮอร์โมนอยู่นะครับแล้วก็มีการสะสมของประจำเดือนคราวนี้ถามว่าใครจะเสี่ยงมากกว่าใครมีเลือดประจำเดือนเยอะกว่าคนนั้นก็น่าจะมีความเสี่ยงมากกว่าเพราะฉะนั้นท่านที่มีประจำเดือนออกมาปริมาณมากๆนะครับมีบางทีออกมาเป็นริ่มๆเลือดหรือว่ามีแล้วเนี่ยมีอาการปวดท้องในช่วงมีประจำเดือนอันนี้ให้สงสัยไว้เลยว่าอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอาจารย์คะเพราะอะไรคะถุงน้ำช็อกโกแลตถึงเกิดได้ในร่างกายของคุณผู้หญิงคะถุงน้ำช็อกโกแลตเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเลือดประจำเดือนนะครับที่แทนที่เลือดประจำเดือนในโพรงมดลูกจะไหลออกมาทางช่องคลอดแล้วก็ออกไปภายนอกปรากฏว่ามีเลือดบางส่วนที่ไหลไม่ทันและเกิดการไหลย้อนกลับแล้วก็พอไหลย้อนกลับไปออกทางปลายท่อนำไข่ก็จะไปเจอกับรังไข่อยู่
นะครับเพราะฉะนั้นช็อกโกแลตซีสเนี่ยเกิดขึ้นก็เพราะเหตุตรงนี้ครับไปเกิดขึ้นไปเกาะอยู่ก็ด้วยปัญหาเรื่องการไหลย้อนคราวนี้ถามว่าทำไมถึงเกิดปัจจัยเรื่องการไหลย้อนอาจจะเป็นปัญหาในกรณีที่ประจำเดือนมาปริมาณมากแล้วไหลออกไม่ทันอย่างนั้นมากกว่านะครับอาจารย์คะแล้วถุงน้ำช็อกโกแลตเนี่ยจะเป็นอันตรายทำให้กลายเป็นมะเร็งได้ไหมคะข่าวดีอย่างหนึ่งสำหรับช็อกโกแลตซีสก็คือช็อกโกแลตซีสเนี่ยเป็นโรคที่ทำให้มีบุตรยากทำให้ปวดท้องประจำเดือนมากๆนะครับแต่มันมักจะไม่ค่อยกลายเป็นมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้เรามีช็อกโกแลตซีสอยู่กับตัวเราเนี่ยนะครับเนื่องจากช็อกโกแลตซีสเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบฮอร์โมนเพศเพราะฉะนั้นเราเพียงแค่คอยติดตามดูแลควบคุมอาการไปสมมติเราไปเข้าสู่วัยทองเพิ่มหมดประจำเดือนช็อกโกแลตซีสจะฝ่อไปเองนะครับเพราะฉะนั้นถึงมีเขาอยู่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาจะไม่กลายเป็นมะเร็งนะครับอาจารย์คะแล้วการรักษาช็อกโกแลตซีสนั้นทำได้กี่รูปแบบคะเมื่อช็อกโกแลตซีสเป็นเรื่องของเลือดประจำเดือนที่ไหลย้อนกลับนะครับแน่นอนสมมุติเรารักษาเราผ่าตัดออกทันทีเนี่ยเดือนต่อไปพอเรามีประจำเดือนมาก็อาจจะทำให้มีช็อกโกแลตซีสอันใหม่ได้เพราะฉะนั้นแนวทางการรักษาสำหรับช็อกโกแลตซีสนะครับอันที่1เรามักจะเริ่มจากการให้ยานะครับการให้ยาเนี่ยก็คือหลักการก็คือให้ฮอร์โมนเป็นควบคุมประจำเดือนนะครับช็อกโกแลตซีสเนี่ยจะตอบสนองกับฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับดังนั้นการให้รับประทานยาคุมกำเนิดง่ายๆสุดคือยาคุมกำเนิดที่มีทั้งเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนรวมกันเนี่ยมันจะไปกดให้ซีสเนี่ยเล็กลงหรือโตช้าได้นะครับยิ่งไปกว่านั้นถ้าเป็นการให้ยารับประทานชนิดเป็นฮอร์โมนที่เป็นโปรเจสเตอโรนเพียวๆอันนี้จะยิ่งต้านเอสโตรเจนทำให้ซีสมันยุบลงได้เร็วขึ้นนะครับลำดับต่อไปถ้าการให้ยาไม่ได้ผลหรือว่าทานยามาสักพักแล้วซีสยังโตขึ้นอันนี้เราจะเริ่มมองถึงการผ่าตัดนะครับการผ่าตัดเราก็จะผ่าตัดเพื่อเลาะเอาซีสออกแล้วก็คืนสภาพรังไข่ให้กลับมาดีนะครับคราวนี้หลังจากผ่าตัดเสร็จปุ๊บถ้าเกิดเรามีช็อกโกแลตซีสมาใหม่เราก็อาจจะใช้การให้ยาร่วมด้วยหลังจากการผ่าตัดนะครับท้ายที่สุดนะครับถ้าเราผ่าตัดเฉพาะซีสออกแล้วยังไม่ดีขึ้นนะครับเมื่อมากกว่านั้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปถึงขั้นของการผ่าตัดออกทั้งตัวรังไข่ก็ได้ถ้าเกิดซีสนั้นมันมีปริมาณแบบใหญ่จนกระทั่งทำลายไปทั้งเนื้อรังไข่คราวนี้วิธีการที่ธรรมชาติกว่านั้นในการรักษาช็อกโกแลตซีสนะครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราได้มาจากการสังเกตคนที่ตั้งครรภ์เราพบว่าคนที่ท้องเนี่ยนะครับช็อกโกแลตซีสมักจะยุบลงเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดกันอีกวิธีหนึ่งของการรักษาคืออยากรักษาช็อกโกแลตซีสรีบท้องนะฮะก็จะช่วยช็อกโกแลตซีสยุบลงเองได้นะครับอาจารย์คะก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดช็อกโกแลตซีสนั้นจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะการเตรียมตัวนะครับเราจะต้องมีการงดน้ำและอาหารเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คุณหมอจะรับคนไข้เข้าไว้ในโรงพยาบาลนะครับอาจจะประมาณสักคืนหนึ่งก่อนจะผ่าตัดในวันรุ่งขึ้นนะครับเราเตรียมความพร้อมก็จะมีการเตรียมทำความสะอาดบริเวณผนังหน้าท้องนะครับในแนวที่เราจะลงแผลนั้นนะครับอาจจะมีถ้ามีขนยาวๆก็อาจจะมีการโกนหรือทำความสะอาดขนไปด้วยนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการให้ยานะครับโดยการให้ยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันการอักเสบติดเชื้อซึ่งเรามักจะให้ตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลโดยการเปิดเส้นน้ำเกลือแล้วก็ให้ยาทางนั้นนะครับในแง่ของการผ่าตัดเพื่อรักษาช็อกโกแลตซีสเนี่ยนะครับสมัยก่อนเราก็ผ่าตัดโดยเปิดแผลทางหน้าท้องนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นเป็นแนวแผลเหมือนกับคนคลอดลูกเป็นแผลแนวนอนหรือแนวตั้งที่บริเวณท้องนะครับแต่การผ่าตัดแบบนั้นเนี่ยสมัยก่อนนะครับเราทำก็จะเกิดปัญหาคือคนไข้จะเจ็บแผลค่อนข้างเยอะต้องอาศัยในเวลาในนอนโรงพยาบาลเนี่ยนานขึ้นเดี๋ยวนี้เราสามารถผ่าตัดช็อกโกแลตซีสโดยการใช้กล้องเล็กๆนะครับเราจะเปิดแผลเล็กๆที่บริเวณผนังหน้าท้องแผลละประมาณ 0.5 ถึง 1 เซนติเมตรเท่านั้นเองเล็กนิดเดียวนะครับอาจจะมีแผลจำนวน 2-3 แผลนะครับเสร็จแล้วเราใช้กล้องเนี่ยนะครับแทนมือของเรานะครับเปิดแผลเล็กๆแล้วใส่เครื่องมือกล้องลงไปแล้วใช้กล้องเนี่ยไปตัดไปเลาะซีสออกนะครับด้วยวิธีการนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยจะทำให้คนไข้เนี่ยฟื้นตัวเร็วเจ็บแผลน้อยนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการอยู่โรงพยาบาลสั้นลงเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการนอนโรงพยาบาลด้วยนะครับอาจารย์คะแล้วหลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดแล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะหลังจากผ่าตัดช็อกโกแลตซีสแล้วเนี่ยนะครับเนื่องจากช็อกโกแลตซีสเนี่ยเป็นโรคที่มาจากประจำเดือนไหลย้อนกลับใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราผ่าตัดวันนี้ซีสหายจากตัวแล้วเดือนถัดไปเรามีประจำเดือนมาซีสอาจจะมาใหม่ได้เพราะฉะนั้นการติดตามต่อเนื่องกับคุณหมอเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับขั้นต่อไปเราจะนัดกันอีกทีเมื่อ6 สัปดาห์6 สัปดาห์เนี่ยจะเป็นระยะที่เราสามารถประเมินได้แล้วว่าข้างในเนี่ยมีซีสกลับขึ้นมาใหม่บ้างไหมนะครับถ้าพบว่ามีคุณหมอก็จะมีการพิจารณาให้ยาอันนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่มันจะกลับมาใหม่นะครับ
แต่ว่าที่เราไม่อยากแนะนำเลยก็คือสำหรับท่านที่ผ่าเสร็จแล้วไปเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยระวังซีสมันจะกลับมานะครับหลังจากที่ผ่าตัดช็อกโกแลตซีสออกแล้วนะครับภาวะมีบุตรจะง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเราอยากจะเชียร์ให้รีบมีบุตรซะเลยแล้วก็ช่วงระหว่างที่ตั้งครรภ์ก็จะเหมือนกับเป็นการควบคุมช็อกโกแลตซีสไปด้วยนะครับ อาจารย์คะแล้วสำหรับการปฏิบัติตัวการป้องกันค่ะเพื่อไม่ให้เกิดช็อกโกแลตซิสนั้นทำได้หรือไม่อย่างไรคะวิธีการป้องกันนะครับต้องเรียนว่าช็อกโกแลตซีสเนี่ยมันป้องกันไม่ได้เพราะว่ามันเกิดจากประจำเดือนซึ่งเป็นของธรรมชาติแล้วมีการไหลย้อนกลับ วิธีที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับก็คือหมั่นตรวจตราตัวเองนะครับอาการของช็อกโกแลตซีสที่เราเจอก็คือจะมีอาการปวดท้องน้อยนะครับในขณะที่มีประจำเดือน ดังนั้นหากใครมีอาการปวดประจำเดือนแล้วสังเกตได้ว่าปวดประจำเดือนปวดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนไม่ต้องทานยาตอนนี้ต้องทานยาแล้วบางคนถึงขั้นต้องล้มหมอนนอนเสือไปทำงานไม่ได้อันเนี้ยรีบไปพบคุณหมอนะครับคุณหมอจะมีการตรวจวินิจฉัยด้วยการตรวจภายในและการตรวจอัลตราซาวด์เพื่อดูว่าเรามีซีสต์อยู่ไหมมีจำนวนมากไหมแล้วต้องให้เริ่มให้การรักษาหรือยังต่อให้ไม่มีอาการเหล่านี้คุณผู้หญิงทุกคนควรจะตรวจภายในประจำปีนะครับโดยเฉพาะยิ่งแนะนำตั้งแต่อายุ25 ปีขึ้นไปนะครับการตรวจนอกจากตรวจเรื่องช็อกโกแลตซีสต์แล้วคุณหมอจะตรวจดูทุกอย่างทั้งมดลูกทั้งรังไข่แล้วก็ยังถือโอกาสนี้เช็คมะเร็งปากมดลูกประจำปีให้เราด้วยนะครับ ค่ะขอขอบพระคุณอาจารย์หมอนะคะที่มาให้คำแนะนำในการดูแลตัวเองสำหรับเรื่องของช็อกโกแลตซิสค่ะ และช่วงหน้านะคะห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ เพราะเราจะได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ชะลอวัยค่ะ ที่จะนำงานวิจัยที่เกี่ยวกับมังคุดมาช่วยในการดูแลร่างกายของเรา เพื่อให้เรามีชีวิตที่สดใสกันไปนานๆติดตามให้ได้ใน TNN Health ช่วงหน้านะคะค่ะได้ฟังศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนนะคะซึ่งอาจารย์พิเชษฐ์ได้พูดถึงการที่เราจะทำอย่างไรในการที่ทำให้เทโลเมียร์เนี่ยชะลอการหดตัวรวมไปถึงการเพิ่มเซลล์ภูมิคุ้มกัน T เซลล์และการดูแลเรื่องของมะเร็งค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพูดถึงว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นในการที่อาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยได้หยิบจับสิ่งที่เรียกว่าเปลือกมังคุดทั้งที่น่าจะเป็นขยะเหลือใช้แต่กลับกลายเป็นว่าสร้างประโยชน์ให้มวลมนุษยชาติได้ไปชมกันค่ะกว่า 40 ปีแล้วที่ศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราได้ศึกษาวิจัยถึงความมหัศจรรย์ของมังคุดและศักยภาพอันสูงล้ำของสารสกัดมังคุดที่เรียกว่า GM1 ซึ่งมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรียต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระและจัดการกับเชื้อมะเร็งได้เป็นอย่างดีจากนั้นทำการเสริมฤทธิ์ด้วยสารสกัดจากพืชกินได้อีก 4 ชนิดคือฝรั่งถั่วเหลืองงาดำและบัวบกสวัสดีอีกครั้งค่ะอาจารย์พิเชษ สวัสดีครับ ฐ์ค่ะครั้งนี้ต้องขอย้อนกลับไปสมัย40 กว่าปีที่แล้ว ครับ สมัยที่อาจารย์ยังเป็นหนุ่มน้อยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ครับ ว่าอาจารย์เนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่เห็นเปลือกมังคุดแล้วทำไมถึงเห็นเปลือกมังคุดและนำเปลือกมังคุดอะค่ะมาวิจัยอย่างไรบ้างค่ะ ครับผมมีพันโรงที่ทำความสะอาดห้องแลบผม ค่ะ บอกว่าอาจารย์พิเชษฐ์เปลือกมังคุดนี่มันดีนะฝนกับน้ำปูนใสตาแผลหาย แล้วต้ม ค่ะ กับน้ำก็แก้ท้องร่วงได้นะครับ ค่ะ ลุงเขียวพัชรินทร์ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็เราก็ได้ศาสตร์ตรงนี้จากลุงเขียว แล้วบังเอิญแพทย์แผนโบราณก็พูดอย่างนั้นด้วยก็เลยมีการวิจัยต่อเนื่องมาว่าในเปลือกมังคุดมีสารอะไร ค่ะ เราก็สกัดสารออกมาแล้วก็ตั้งชื่อมันว่า GM1 แล้วสิ่งที่เราประหลาดใจแล้วก็ดีใจมากก็คือว่ามันสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้อย่างฉมังมาก ด้วยประสิทธิภาพที่สูงมาก แล้วเป็นครั้งแรกที่เราสถาปนาประสิทธิภาพในการจัดการกับเซลล์มะเร็งของมังคุดนะครับ ค่ะ แล้ว อาจารย์ ตรงนั้นแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องแลบ ค่ะ เราจำเป็นจะต้องทำออกมาให้สามารถใช้กับคนได้ ค่ะ นะเราจึงมีการพัฒนาสูตรพิเศษขึ้นมา โดยการนำสาร GM1 จากมังคุดเนี่ยเสริมฤทธิ์กับสารสกัดจากงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ค่ะ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จะได้ไม่มีการสะสมในเวลาใช้ต่อเนื่องนะครับงานเหล่านี้ก็ทำร่วมกับคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วย ค่ะ และจากการที่เราทำได้สูตรตรงนั้นมา แล้วก็ท่านอย่างนั้นเนี่ยยังไม่พอใจหรอกเราอยากจะให้มันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว 20,000 ล้าน 55,000 ล้านเม็ดให้เขาทำหน้าที่แทนเรา ค่ะ นะครับค
คือไปลบแบบยุทธศาสตร์ซุนวูนะครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นจากการที่ทำตรงนั้นเราก็มีการพิสูจน์ว่าสูตรเนี้ยมันสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันได้สูงมากเลย และเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันที่ถูกกระตุ้นนั่นนะมันก็ไปกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตหรือคิลเลอร์ทีเซลล์ ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นที่รู้จักกันว่าเซลล์อัศวินเลย ในการจัดการกับเซลล์มะเร็งและเซลล์ติดเชื้อทั้งหลายครับ ค่ะ แล้วตรงนี้อาจารย์วางแนวทางในการวิจัยในอนาคตอย่างไรบ้างคะ ครับ คือขณะเนี้ยสูตรที่เราทำได้เนี่ยเราก็ได้มีการใช้กับผู้บริโภคจำนวน ค่ะ มากแล้วนะครับ ช่วยผู้ป่วยมะเร็งได้อย่างฉมังมาก ๆ หลายพันรายนะครับ ค่ะ โดยด้วยประสิทธิภาพของการเลือกจัดการมุ่งเป้าของ killer T cell คือ ค่ะ จัดการกับเซลล์ที่เป็นมะเร็งหรือเซลล์ติดเชื้อเท่านั้น โดยไม่แตะเซลล์ปกติของร่างกายเลย ค่ะ แล้วก็การที่เราทำตรงนี้ได้ก็ทำให้เราสามารถช่วยผู้บริโภคหลายพันราย ผมว่าอาจจะมากกว่านั้นเราไม่ได้นับ ค่ะ ก็กลับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ค่ะอาจารย์ ในขณะเดียวกันที่เราพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาเราก็พบว่าหลายคนทำไมเขาหายแล้วกลับมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้ว ผิวพรรณก็สวยจัง คุณภาพชีวิตก็ดีมากไม่เห็นมีร่องรอยของการเป็นโรคร้ายมาก่อนเลย นะ ค่ะ ก็เกิดข้อสงสัยว่ามันไม่เพียงแต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเท่านั้นนะ มันอาจจะไปสร้างสิ่งที่วิเศษมากกว่านั้นอีก ถึงได้ทำให้ผิวสวย ค่ะ ก็เลยสงสัยว่ามันจะไปซ่อมสร้างเทโลเมียร์ของเราหรือเปล่า แล้วเทโลเมียร์ ค่ะ นี่ก็เป็นศาสตร์ ซึ่งเป็นรางวัลโนเบลนะฮะ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ 14 ปีที่แล้ว ค่ะ บอกว่าเทโลเมียร์ซึ่งเป็นส่วนปลายของโครโมโซมในร่างกายของเราเนี่ยทุกๆเซลล์มีโครโมโซมอยู่ 23 คู่ ค่ะ ส่วนปลายของโครโมโซมก็คือเทโลเมียร์ซึ่งจะมีหน้าที่ปกป้องเทโลเมียร์นะฮะปกป้องโครโมโซม แต่ทุกๆ ครั้งที่เซลล์มีการแบ่งตัวเทโลเมียร์มันจะหดสั้นลงไปเรื่อย ค่ะ ๆอายุเรามากขึ้นเทโลเมียร์ก็หดสั้นลงเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าหากว่าเราสามารถทำให้เทโลเมียร์มันไม่หดสั้นลง หมายความยังไง เราจะเกิดการย้อนวัยใช่ไหมนะและถ้าหากว่าเราไม่เพียงทำให้มันไม่หดตัว เราสร้างความยาวให้มันเพิ่มขึ้นล่ะ เราย้อนวัยหรือเปล่านะ ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราคิด แล้วเราก็พิสูจน์ แล้วเราก็พบเช่นนั้นจริง ๆ เรามีการใช้นำอาสาสมัคร ซึ่งเป็นผู้ที่มีบริโภคผู้คุณภาพชีวิตปกติเนี่ยมาใช้นวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นมา ค่ะ นะครับหลังจากที่เราพิสูจน์แล้ว แล้วก็พบว่าอาสาสมัครเหล่านี้ครับภายใน 8 สัปดาห์ จากการใช้เฉลี่ยแล้ว 5 แคปซูลต่อวัน เทโลเมียร์ยาวขึ้น 408 เบสแพร์เทียบเท่ากับ ค่ะ อายุไขที่ย้อนวัยไป 5.8 ปี ในเวลาเพียง 8 สัปดาห์ นี่คือสถิติโลกเลยแหมแน่นอน ค่ะ นะ อันนี้ย่อมจะทำให้หลายคนน่ะพึงพอใจ ค่ะ ดีใจมา ค่ะ กๆแน่ ค่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับผู้บริโภคที่ใช้นวัตกรรมนี้ก็ย่อมจะหนุ่มขึ้นสาวขึ้น สิ่งที่สังเกตเห็นชัดเจนเลย ผิวพรรณดีขึ้นนะครับ ชัดเจนมาก ค่ะ สวยมาก อาจารย์ คือก็คือ ค่ะ ว่าผิวกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวก ค่ะ ลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งซะด้วยซ้ำนะครับ คราวนี้เนี่ยก็คือว่าจากที่อาจารย์วางเป้าหมายก็คือเหมือนกับว่าเรารักษาภาวะโรคมะเร็ง ครับ แต่กลายเป็นว่างานวิจัยเนี่ยได้ค้นพบได้สังเกตว่าผู้ที่ใช้เนี่ยสามารถที่จะดูเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นจากผิวพรรณที่ดีขึ้นก็เลยวัดความยาวเทโลเมียร์ ครับ และคราวนี้เรามีการร่วมมือกันระหว่างนักวิจัยในประเทศรวมถึงต่างประเทศบ้างไหม ครั คะ บ สิ่งที่เราร่วมมือกันในประเทศไทยนะครับ ก็คณาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วหลังสุดก็มีอาจารย์ปริยาจากมหาวิทยาลัยมหิดลเข้ามา ค่ะ ร่วมด้วยสำหรับต่างประเทศเนี่ยเราส่งออกไปประเทศจีนเลยครับ ขณะนี้เขามีการพิสูจน์ชัดเจนว่ามีการกระตุ้นคิลเลอร์ T เซลล์แน่นอน แล้วตลาดเมืองจีนจะใหญ่มาก เราก็จะได้มีความภาคภูมิใจว่านวัตกรรมของคนไทยได้มีโอกาสไปท้าทายศาสตร์ของเมืองจีนนะ ค่ะ นะครับ ค่ะอาจารย์ ครับ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม จากการที่เราเนี่ยดูแลรักษาโรคมะเร็ง โดยหวังใจว่าเขาจะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น แต่อาจจะต้องบอกว่าด้วยผลลัพธ์นะคะที่เกิดขึ้นทำให้เราประหลาดใจว่าสามารถดูแลคุณภาพชีวิตของคนทั่วไป ให้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นได้ ครับ ในสัปดาห์หน้าค่ะหมอดาวและอาจารย์พิเชษฐ์ยังอยู่กับคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าเราจะพูดถึงการดูแลสุขภาพในผู้สูงอายุรุ่นใหญ่กันว่าเราจะทำอย่างไรให้แข็งแรงอายุยืนนานค่ะ สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามชมหมอดาวและอาจารย์พิเชษฐ์นะคะ สนับสนุนโดย นวัตกรรมวัฒนชีวา ย้อนวัย ชะลอวัย ระดับโครโมโซม สนใจโทร 1154
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งโดยเฉพาะสาวๆหลายท่านนะคะที่ได้รับสาระความรู้ในการดูแลตัวเอง เพื่อที่จะชะลอวัยหน้าใสๆสวยๆกันอยู่ไปอีกนานนะคะ และแน่นอนค่ะถ้าท่านใดนะคะตั้งใจติดตามรับชมเราค่ะย้อนหลังก็ยังดูได้ที่ YouTube และ TikTok แต่ถ้าสมมติว่าติดใจอยากชมรายการสด Facebook TNN Live และ TNN Health เพื่อที่จะเข้าถึงสาระสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันรู้ทันโรคไปกับ TNN Health กันค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอดาวและทีมงาน สร้างสรรค์คุณภาพสร้างสรรค์ผลงานดีๆโดยเฉพาะความรู้สุขภาพที่ถูกต้องเพื่อประโยชน์ของท่านทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้หมอดาวและทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ